วัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่2ในช่างบ้านสวนตอนนี้เราได้อุปกรณ์พวกเหล็กมาแล้วเนาะแต่เราก็เจอจุดที่มันผุก่อนอีกแล้วนี่เลยจุดนี้เลยครับ เริ่มผุก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ตัดทีเดียวเลย ก็ก่อนที่เราจะเริ่มงานตัดนะเรามีอุปกรณ์3อย่างที่อยากจะแนะนำอันนี้คือหน้ากากกรองแสงนะแล้วก็หน้ากากกันฟูมจากพวกไอเหล็กนะจากการตัดโดนความร้อนแล้วกลายเป็นฟูมเหล็กมันชื่อว่า P100 แล้วก็ถุงมือกันความร้อนคู่นี้ก็อาจจะยาวเวลาเราตัดอะไรลูกไฟกระเด็นเราก็ช่วยป้องกันแขนเราได้มาจากไหนเนี่ยโฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณา ฮาร์ดแวร์เฮาส์มายองไปลองซื้อได้ครับแถวนั้นไอ้2 ปุ่มนี่มันมีหน้าที่ทำอะไรหรอขวามือคือไฟซ้ายปั๊มลมถ้าตัดไม่ขาดก็คือต้องมาเร่งขนาดไฟขึ้นหน่อยใช่ไหมใช่ปรับโวลูมแล้วก็ปรับลมเป๊ะคือยังไม่ลงกรี๊ดบางเลยตอนนี้เรามาสู่ขั้นตอนการเขาเรียกว่าฟิตอัพและฟิตอัพเตรียมที่จะทำการเชื่อมจริงเนาะทีนี้เราก็ประกอบไปก่อนอันนั้นแดงๆคืออะไรอ่ะหนุนไว้เหรอแม่เหล็กสำหรับไปดูดให้เหล็กมันติดเหรอใช่
อันนี้นะคะคือเครื่องเชื่อม iWell ที่เรารีวิวแล้วก็ทดลองใช้ไปเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนวันนี้จะมาใช้งานจริงแล้วค่ะ อันนี้เราใส่เป็นลวดเชื่อมฟักคอเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งตรงด้านล่างนี่ครับที่เป็นสายกาวเนี่ยให้เป็น no gas mix พร้อมกับเปิดตู้ขึ้นมาสลับสายที่เป็นแก๊สมิกเป็น no gas mix โดยใช้อยู่เส้นนี้นะครับเพราะเราเป็นใช้ลวดฟักคอแล้วเราเลยอยู่ตำแหน่ง no gas mix พร้อมกับเปลี่ยนสายกาวช่างภาพลงด้านล่างครับด้านล่างจะเขียนคำว่า no gas mix เท่านั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นขบวนการครับแล้วก็ส่วนอันนี้เราไม่ได้ใช้นะเราเป็นลวดเชื่อม MA แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ที่เหลือนี่คือกำลังไฟกับเรื่องของฟีดลวดเชื่อมคราวนี้ก็ต้องลองดูว่ามัน แล้วก็เรื่องสวิตช์ใช่ไหมสวิตช์ต้องปรับเป็นอันบนที่เป็นสัญลักษณ์ปลั๊กเสียบเรามีสายไฟนั่นคือ MIG นี่อันนี้คือมิกเดี๋ยวไปดูวิธีการเชื่อมกันใกล้เสร็จแล้วเหลือประมาณทัก3/4 ฟุตก็จะระวงละอีกนิดนึงสู้ๆนะคะนายช่าง
สวัสดีครับ EP นี้ก็สิ้นสุดกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะใส่ชิ้นงานได้กว่าจะเชื่อมได้ ก็เล่นเอาหอบแห้งๆเลย ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยนะครับผม